ความศรัทธาหมายถึงการมีความเชื่อไปตลอดจวบจนวาระสุดท้ายเรื่องของเด็กน้อยคนหนึ่งซึ่งเอาชนะความทุกข์จากความเจ็บป่วยและการกลัวความตายซึ่งสร้างบทละครอันก่อเกิดแรงบันดาลใจนี้แสดงให้เราเห็นว่าไม่ว่าจะเจ็บป่วยเพียงใดหากมีความศรัทธาที่เข้มแข็งย่อมมีชัยชนะในวาระสุดท้ายของชีวิตทุกคนอยู่ภายใต้กฎแห่งการเกิดตายที่แผ่ซ่านไปทั้งสกลจักรวาลแต่กฎนี้แสดงออกมาในลักษณะเฉพาะซึ่งแตกต่างกันไปตามแต่ละคนเป็นสิ่งที่ซับซ้อนมากขึ้นเกี่ยวพันกับปัจจัยนับไม่ถ้วนพุทธธรรมสอนว่าชีวิตของเราดำเนินไปในรูปแบบที่หลากหลายตามชะตากรรมอันเกิดจากการกระทำของเราในอดีตชาติเราเป็นไปตามผลกรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลงกรรมกำหนดซึ่งกำหนดอายุขัยและเส้นทางพื้นฐานของชีวิตนอกจากนี้เรายังเป็นไปตามผลกรรมที่เปลี่ยนแปลงซึ่งอาจประสบในชาตินี้หรือไม่ก็ตามหากเปรียบเทียบกรรมสองชนิดนี้กับความเจ็บป่วยกรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็เปรียบเสมือนโรคร้ายหรือกระทั่งโรคที่ฆ่าชีวิตส่วนกรรมที่เปลี่ยนแปลงเปรียบเสมือนความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเช่นโรคหวัดคำว่ากรรมเป็นภาษาสันสกฤตหมายถึงการกระทำทุกการกระทำของเราสิ่งที่เราคิดพูดและทำย่อมสลักอยู่ในชีวิตการทำดีก่อให้เกิดผลดีที่เป็นบุญวาสนาส่วนการทำชั่วก่อให้เกิดผลชั่วที่เป็นเคราะห์ร้ายทั้งหมดจะต้องปรากฏออกมาในท้ายที่สุดแน่นอนพลังทั้งด้านบวกและด้านลบที่สลักไว้ในชีวิตผ่านการกระทำไม่ได้หายไปเมื่อเราเสียชีวิตแต่จะดำเนินไปต่อเนื่องไปถึงชีวิตชาติหน้าสืบต่อไปในลักษณะที่อาจได้คิดว่าคล้ายกับกฎการอนุรักษ์พลังงานของฟิสิกส์แต่พุทธธรรมของพระนิชเลนไดชุนินสอนว่าเราเปลี่ยนกรรมดังกล่าวทั้งหมดได้เราสามารถเปลี่ยนแม้กระทั่งกรรมกำหนดหรือจะว่าไปเราต้องทำเช่นนั้นให้ได้ไม่ว่าจะเผชิญความทุกข์หรือความยากลำบากใดๆก็ตามเราต้องดำเนินชีวิตจนถึงที่สุดต่อสู้อย่างสุดกำลังจนกว่าจะชนะผู้ที่มีชัยชนะในตอนท้ายคือผู้ชนะที่แท้จริงในชีวิตชัยชนะไม่ได้ตัดสินกันเพียงครึ่งทางหากมีชัยชนะตอนท้ายก็จะสามารถมองย้อนกลับไปดูทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตจนถึงวินาทีนั้นและเข้าใจได้ว่าทั้งหมดล้วนมีความหมายแต่ถ้าพ่ายแพ้ในตอนท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไร้ความหมายไม่ว่าสิ่งต่างๆจะดำเนินไปด้วยความราบรื่นเพียงใดจวบจนบัดนั้นหากสมาชิกทำรมความศรัทธาที่เข้มแข็งจนถึงวาระสุดท้ายพวกเขาจะมีชัยชนะถึงแม้เสียชีวิตเพราะความเจ็บป่วยมีคนไม่น้อยที่แม้จะกำลังเจ็บป่วยแต่สวดมนต์เพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลเพื่อความสุขของผู้อื่นและยังคงพยายามส่งเสริมกำลังใจผู้คนรอบข้างจนกระทั่งวินาทีแห่งความตายชีวิตและความกล้าหาญของพวกเขาขณะเผชิญหน้าความตายได้มอบความกล้าหาญและแรงบันดาลใจแก่คนอื่นๆนับไม่ถ้วนผู้คนเช่นนี้จะเกิดใหม่โดยเร็วพร้อมกับร่างกายที่แข็งแรงข้าพเจ้ารู้จักเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเนื้องอกในสมองเมื่ออายุ11ปีและเสียชีวิตตอนอายุ14ปีทว่าตลอดช่วงเวลาที่ป่วยเธอมีความสุขและสดใสอยู่เสมอถึงขนาดทำให้คนในโรงพยาบาลที่มีอายุมากกว่ารู้สึกสบายใจด้วยท่าทีที่ร่าเริงและคิดบวกแน่นอนว่าความเจ็บป่วยทำให้เธอเจ็บปวดรุนแรงแต่เธอยังคงสวดไดโมคุและส่งเสริมกำลังใจให้ผู้อื่นต่อไปเมื่อใกล้เสียชีวิตเธอพูดกับคนหนึ่งในคณะผู้มาเยี่ยมไข้กลุ่มสุดท้ายว่าหนูไม่สนใจความเจ็บป่วยของตัวเองอีกแล้วหนูเลิกสวดมนต์ให้ตัวเองแล้วมีคนอีกมากที่ลำบากกว่าหนูสวดมนต์อย่างสุดกำลังให้พวกเขาได้มาศรัทธาโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และให้พวกเขา
รับรู้ได้ด้วยตัวเองว่าโงฮอนซนยอดเยี่ยมเพียงใดเธอพูดกับคุณพ่อคุณแม่อย่างร่าเริงว่าถ้าความเจ็บป่วยนี้เกิดขึ้นกับคุณพ่อแล้วจะเป็นอย่างไรพวกเราคงต้องลำบากมากแน่ๆแล้วก็คงไม่ดีเช่นกันหากเกิดขึ้นกับคุณแม่และถ้าความเจ็บป่วยนี้เกิดขึ้นกับน้องชายของหนูล่ะหนูแน่ใจว่าเขาคงรับมือไม่ไหวหนูดีใจที่เกิดขึ้นกับหนูแทนที่จะเป็นคนอื่นในครอบครัวหนูมั่นใจว่านี่คือผลจากคำมั่นสัญญาที่หนูให้ไว้ก่อนที่จะเกิดมาถ้าชีวิตของหนูสามารถสร้างความประทับใจและเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่รู้จักหนูไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตามหนูจะดีใจมากค่ะเมื่อข้าพเจ้าได้ยินเรื่องราวของการต่อสู้กับความเจ็บป่วยของเด็กสาวคนนี้ข้าพเจ้าส่งดอกกุหลาบช่อหนึ่งไปให้เธอพร้อมกับพัดญี่ปุ่นที่ข้าพเจ้าเขียนคำว่าแสงแห่งความสุขและภาพทุ่งดอกไอริสที่กำลังเบ่งบานซึ่งข้าพเจ้าเป็นผู้ถ่ายไว้ข้าพเจ้าได้ข่าวว่าเธอรู้สึกตื่นเต้นดีใจมากเมื่อได้รับสิ่งของเหล่านี้เธอฝากคำพูดสุดท้ายให้คนรอบข้างว่าความศรัทธาหมายถึงการมีความเชื่อไปตลอดจนกระทั่งวาระสุดท้ายและเธอก็แสดงถ้อยคำนั้นให้เป็นที่ประจักษ์ด้วยชีวิตของตนเองในพิธีศพของเธอมีผู้มาร่วมเคารพศพเป็นแถวยาวเหยียดช่วงอายุสั้นๆเพียง14 ปีเธอได้บอกกล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมมหัศจรรย์แก่ผู้คนมากกว่า 1,000 คนเธอชนะแล้วข้าพเจ้าเชื่อเช่นนั้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอล้วนมีความหมายหรือจะว่าไปเธอทำให้ความทุกข์ของตนมีความหมายขึ้นมาด้วยการต่อสู้เธอกล่าวว่าความเจ็บป่วยนี้เป็นผลมาจากสัญญาที่ให้ไว้ในอดีตชาติพุทธธรรมสอนแนวคิดเรื่องอธิษฐานกรรมนี่คือสิ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรมมหัศจรรย์เลือกมาเกิดในสถานการณ์ที่เจ็บปวดโดยสมัครใจเพื่อแสดงให้ผู้อื่นเห็นถึงพลังของพุทธธรรมของการต่อสู้และได้รับชัยชนะในเวลาต่อมานี่คือวิถีชีวิตของโพธิสัตว์หากผู้ที่ยึดถือธรรมมหัศจรรย์ได้รับผลบุญเป็นความสุขทุกรูปแบบตั้งแต่ต้นคงไม่มีผู้ใดได้รับรู้ถึงพลานุภาพของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินด้วยเหตุนี้พวกเราจึงเลือกเกิดมาพร้อมกับปัญหาและความทุกข์เพื่อจะได้แสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าการปฏิบัติมนุษย์เป็นอย่างไรเรากับกำลังแสดงละครตอนหนึ่งซึ่งเป็นบทละครที่ยิ่งใหญ่จากบทสนทนายุวชนเล่ม 2ฉบับภาษาญี่ปุ่นตีพิมพ์เมื่อเดือนกันยายนคริสตศักราช 2000 หัวเราะใส่พยาธิมารตัวอย่างของสมาชิกฝ่ายผู้ใหญ่หญิงท่านหนึ่งซึ่งมีชัยชนะอย่างงดงามต่อความเจ็บป่วยสอนถึงความสำคัญของการไม่ยอมสิ้นหวังและใช้ความศรัทธาที่เข้มแข็งเปลี่ยนฤดูหนาวให้เป็นฤดูใบไม้ผลิวันหนึ่งหลังจากการประชุมของฝ่ายผู้ใหญ่หญิงข้าพเจ้าทราบว่าผู้ใหญ่หญิงคนหนึ่งที่ข้าพเจ้ารู้จักเป็นอย่างดีกำลังถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลข้าพเจ้ารู้จักเธอตั้งแต่เธอเป็นนักเรียนและยังรู้จักคุณพ่อคุณแม่ของเธอด้วยเธอพบก้อนเนื้อที่บริเวณใต้คางจึงไปพบแพทย์ซึ่งแพทย์ตรวจแล้วคิดว่าร้ายแรงแม้ยังต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดก่อนจึงจะวินิจฉัยโรคได้แน่ชัดเธอมีสุขภาพดีมาตลอดทั้งยังเป็นคนกระฉับกระเฉงและกระตือรือร้นข่าวนี้จึงทำให้ข้าพเจ้าแปลกใจข้าพเจ้าคาดว่าเธอคงต้องรู้สึกไม่สบายใจมากเพียงใดข้าพเจ้าลงมือแต่งกลอนทันทีเพื่อมอบข้อความส่งเสริมกำลังใจและวานให้คนนำไปอ่านให้เธอฟังจงดำเนินชีวิตอย่างมั่นใจและมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งพลันหัวเราะใส่พยาธิมารเพื่อเป็นราชินีผู้มีอายุยืนยาววันต่อมาข้าพเจ้าเขียนกลอนลงในกระดาษที่มีลวดลายสวยงามและส่งไปให้เธอข้าพเจ้าส่งข้อความอีกฉบับไปให้ก่อนวันที่เธอจะเข้าโรงพยาบาลมีใจความว่าไม่ต้องกังวลนะครับขอให้มั่นใจ
ผมกับภรรยากำลังสวดมนต์ให้คุณทำจิตใจให้สบายและไม่ว่าผลจะออกมาเช่นไรจงอย่ารู้สึกกลัวความเจ็บป่วยคุณต้องไม่ยอมแพ้ขอย้ำว่าไม่มีอะไรต้องกังวลขอให้ดูแลสุขภาพด้วยครับข้าพเจ้ายังคงส่งข้อความให้เธออีกครั้งในวันรุ่งขึ้นวันที่เธอเข้าโรงพยาบาลและวันถัดไปเธอเข้ารับการตรวจร่างกายอยู่หลายวันข้าพเจ้าจึงอยากส่งเสริมกำลังใจเธอให้มากเท่าที่จะทำได้ข้าพเจ้าบอกเธอว่าร่าเริงเข้าไว้นะครับจำไว้ว่าจากจุดยืนเรื่องชีวิตนิรันดร์พวกเราคือพระพุทธในขณะที่มีชีวิตและพระพุทธในยามที่เสียชีวิตอ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่ม 4 หน้า 147น่าเสียดายที่จะทำให้ชีวิตนี้เป็นทุกข์ขอให้คิดบวกและมีความหวังไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามข้าพเจ้าฝากให้ผู้ใหญ่หญิงท่านหนึ่งเป็นตัวแทนไปเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาลเธอมีจิตใจเบิกบานอย่างเห็นได้ชัดและดีใจที่ได้รับข้อความส่งเสริมกำลังใจจากข้าพเจ้าทั้งยังสวดมนต์ด้วยความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะเอาชนะพยาธิมาร2 สัปดาห์ต่อมา1 วันก่อนที่เธอจะทราบผลตรวจข้าพเจ้าส่งข้อความส่งเสริมกำลังใจให้เธออีกครั้งโดยคราวนี้หวานให้คนอ่านให้เธอฟังทางโทรศัพท์ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับผมกำลังสวดมนต์อย่างจริงจังเพื่อคุณอยู่นะครับดังนั้นทุกอย่างจะต้องผ่านไปด้วยดีคุณจะดีขึ้นการเผชิญกับความเจ็บป่วยนี้จะทำให้คำอธิษฐานของคุณลึกซึ้งขึ้นและจะกลายเป็นบ่อกเกิดของพลังอันเป็นประสบการณ์ความศรัทธาของตัวคุณเองผลตรวจร่างกายแสดงว่าเธอเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองขั้นรุนแรงและยังพบก้อนเนื้อขนาดประมาณกำปั้นบริเวณช่องท้องเนื่องจากไม่สามารถทำการผ่าตัดจึงต้องรักษาด้วยเคมีบำบัดโดยต้องได้รับยาเคมีเดือนละ1 ครั้งเป็นเวลา10 เดือน 2-3 เดือนแรกเธอต้องพักที่โรงพยาบาลแต่หลังจากนั้นก็สามารถรับการรักษาแบบผู้ป่วยนอกเธอกล่าวว่าคุณหมอบอกว่าเธอจะมีอาการข้างเคียงรุนแรงจากเคมีบำบัดซึ่งจะทำให้ผมร่วงเบื่ออาหารและคลื่นไส้เนื่องจากเธอไม่เคยประสบอาการเจ็บปวดหรืออึดอัดไม่สบายมาก่อนการพูดคุยถึงการรักษาจึงเป็นครั้งแรกที่เธอกลับบ้านด้วยความรู้สึกว่ากำลังรับมือกับเรื่องอันตรายถึงชีวิตข่าวเรื่องความเจ็บป่วยของเธอสร้างความตกใจสุดขีดแก่คุณพ่อคุณแม่ที่สูงวัยและสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวพวกเขาคงต้องเป็นทุกข์และกังวลใจเกินกว่าจะจินตนาการได้เธอส่งจดหมายถึงข้าพเจ้าโดยกล่าวถึงความตั้งใจของตนว่าการที่ดิฉันได้รับการส่งเสริมกำลังใจจากอาจารย์อยู่เสมอทำให้ดิฉันยอมรับการวินิจฉัยโรคได้ด้วยใจสงบดิฉันจะทำตามคำแนะนำของอาจารย์ที่ว่าจงหัวเราะใส่พยาธิมารและตั้งใจแน่วแน่ที่จะต่อสู้อย่างร่าเริงและมีชัยชนะให้ได้ผู้ที่มีความตั้งใจแน่วแน่เป็นคนเข้มแข็งคำอธิษฐานที่เด็ดเดี่ยวทำให้พลังชีวิตเข้มแข็งขึ้นคนไข้ทุกรายในหอผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเดียวกับเธอป่วยด้วยโรคคล้ายกันบางคนแสดงออกอย่างชัดเจนถึงความทุกข์ทรมานของตนและบอกว่ายอมตายดีกว่าต้องรับการรักษาที่ทุกข์ทรมานต่อไปเมื่อเห็นสภาพของพวกเขาเธอก็ตระหนักถึงการต่อสู้อันยากลำบากที่รออยู่ข้างหน้าเป็นธรรมดาที่คนเราจะรู้สึกวิตกกังวลและหวาดกลัวเมื่ออยู่ในสถานการณ์ดังกล่าวแต่เธอตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายนี้ด้วยความกล้าหาญที่ไม่ท้อถอยน่าแปลกที่เธอไม่รู้สึกเจ็บปวดหรืออึดอัดไม่สบายหลังการทำเคมีบำบัดครั้งแรกข้าพเจ้าดีใจมากที่ได้ฟังรายงานแรกที่น่ายินดีจากเธอไม่นานผมของเธอเริ่มร่วงแต่การบำบัดครั้งที่2ก็ยังผ่านไปด้วยดีและเธอได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้เธอรับประทานอาหารได้ตามปกติแถมน้ำหนักตัวยังเพิ่มขึ้นไม่เพียงนั้นก้อนเนื้อในกระเพาะอาหาร
ก็มีขนาดเล็กลง1 ใน 3ของขนาดที่ตรวจพบตอนแรกข้าพเจ้าได้รับรายงานนั้นระหว่างที่เดินทางไปเยือนประเทศรัสเซียจึงส่งข้อความแสดงความยินดีถึงเธอทันทีและบอกเธอว่าอย่าหักโหมเกินไปภรรยาข้าพเจ้าซึ่งอธิษฐานให้เธอหายขาดจากโรคนี้ยังเขียนโพสต์การ์ดให้เธอว่าคุณชนะขั้นแรกแล้วขอให้อดทนต่อไปและค่อยๆต่อสู้จนกว่าจะได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดจำไว้ว่าจงหัวเราะใส่พยาธิมารหลังจากเข้ารับการบำบัดแบบคนไข้นอกอีกหลายเดือนเธอก็ได้รับยาเคมีครบเนื้องอกในช่องท้องแทบจะหายไปหมดเธอต้องดูแลสุขภาพเป็นเวลาเกือบ1 ปีเพราะการทำเคมีบำบัดทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงแต่นอกจากผมร่วงแล้วเธอไม่มีผลข้างเคียงที่เจ็บปวดมิหนำซ้ำยังกลับไปทำงานได้เธอร่าเริงสดใสตลอดเวลาจนไม่มีใครคาดคิดเลยว่าเธอป่วยถ้าเธอไม่บอกแพทย์ผู้ทำการรักษาก็รู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งเช่นกันข้าพเจ้าได้รับจดหมายจากเธอซึ่งเต็มไปด้วยความดีอกดีใจและคำขอบคุณข้าพเจ้าได้รับรายงานความคืบหน้าของเธอมาตลอดและมีความสุขมากที่ได้ยินเรื่องการต่อสู้กับความเจ็บป่วยที่ประสบความสำเร็จเธอเขียนว่าเธอคอยเตือนตัวเองเสมอให้นึกถึงคำแนะนำของข้าพเจ้าที่ว่าจงหัวเราะให้พยาธิมารซึ่งเธอได้ค้นพบที่มาของกำลังใจและพลังอันยิ่งใหญ่ปัจจุบันเธอยิ่งมีชีวิตชีวามากกว่าตอนก่อนป่วยและมีคนมากมายมาขอคำแนะนำเกี่ยวกับการรับมือกับปัญหาสุขภาพเพราะทราบว่าเธอเอาชนะความเจ็บป่วยที่รุนแรงได้สำเร็จเธอเล่าประสบการณ์ของตนอย่างจริงใจให้แต่ละคนฟังพร้อมทั้งส่งเสริมกำลังใจพวกเขาอย่างสุดหัวใจไม่มีสิ่งใดจะมอบความมั่นใจและความหวังได้ดีไปกว่าถ้อยคำส่งเสริมกำลังใจที่เปี่ยมด้วยความเชื่อมั่นจากประสบการณ์ของตนเองการเอาชนะความเจ็บป่วยมีความหมายลึกซึ้งซึ่งไม่เพียงในแง่ความผาสุกของเราเองแต่ยังเพราะว่าชัยชนะนี้ทำให้เราสร้างแรงบันดาลใจและช่วยผู้คนมากมายที่กำลังฟันฝ่าเรื่องท้าทายที่คล้ายคลึงกันชีวิตต้องประสบเรื่องราวทุกรูปแบบมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องสิ่งสำคัญในตอนท้ายคือต้องไม่พ่ายแพ้ต่อสิ่งใดต้องสู้ต่อไปและไม่สิ้นหวังชีวิตคือการต่อสู้กับแนวโน้มชีวิตที่มักยอมแพ้เมื่อเผชิญเหตุการณ์ที่ยากลำบากมักยอมอ่อนข้อและยอมรับน้อยลงขอให้มีชัยชนะในการต่อสู้กับตนเองโดยตั้งปณิธานว่าจะไม่ยอมแพ้และไม่พ่ายแพ้เราต้องไม่หลีกเลี่ยงความยากลำบากเราต้องมีชัยชนะต่อปัญหาและความทุกข์ทั้งปวงทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตัวเราที่จะสร้างทรัพย์สมบัติของตนเองด้วยความพยายามของตนเองฉันมีความสุขฉันชนะแล้วผู้ที่สามารถสร้างคุณค่าในชีวิตเพื่อที่จะพูดเช่นนี้ได้ด้วยความมั่นใจคือผู้ที่เปล่งประกายด้วยความฉลาดหลักแหลมและตัวตนที่แท้จริงจากสดุดีคุณแม่ฮาฮาโนะอุตะฉบับภาษาญี่ปุ่นตีพิมพ์เมื่อเดือนสิงหาคมคริสตศักราช 1997